สดีครับมนุษย์ตะขาบเอาเจ้ากังฟูโปร3หรือเฉียวตัน Flying Shadow PB 3.0 ไปวิ่งมาเรียบร้อยเมื่อเช้านะครับคิวกังฟูโปรเนี่ยจริงๆคือชื่อของโฟมที่เราเรียกกันถนัดปากเนี่ยคิวกังฟูโปรนี่คือชื่อโฟมนะครับเรามาพูดเข้าเรื่องดีกว่าว่าวิ่งเป็นยังไงบ้างเราเริ่มที่การสวมใส่ก่อนการสวมใส่รองเท้าไม่ได้เย็บลงพื้นแล้วนะครับรุ่นเดิมจะเย็บลงพื้นข้างหนึ่งและจะมาเย็บไว้ตรงนี้เย็บไว้กับอัปเปอร์ตรงนี้นะครับแบบเดียวกันแต่จะมีเนื้อผ้าลงล็อกไปถึงนี้แล้วเวลาใส่จะเกิดการย่นใส่แล้วน่ารำคาญใส่ยากนะครับแล้วก็ผ้าก็จะย่นลิ้นก็จะย่นใส่ไม่สบายข้อที่1ผ่านไปข้อที่2คือความคอดอันนี้อาจจะเห็นว่ารองเท้าคอดเยอะแต่ช่วงอัปเปอร์แล้วช่วงด้านบนคอดน้อยลงใส่สบายขึ้นเยอะในรุ่นที่2ช่วงนี้จะแคบพอสมควรใส่แล้วจะอึดอัดนะครับตรงนี้จะอัปเปอร์จะรัดกลางเท้ามากๆคือถ้าคนที่เท้าเรียวจริงๆจะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเท้าปกติเนี่ยผมว่าเกิดปัญหาแน่นอนโฟมมีความแน่นกว่ารุ่นที่2และรุ่นที่1ชัดเจนผมเอาชอกดดูเนี่ยได้ความแข็งมากกว่ารุ่นเดิมประมาณ5ก็ถือว่าแข็งกว่าพอสมควรร่องลึกพื้นเหนียวทนในการวิ่งนะครับใส่สบายรองเท้าใส่สบายมากล็อกเท้าดีมากช่วงข้อเท้าไม่มีปัญหากางออกแบบนี้ผมรัดรันเนอร์ลูปปุ๊บรองเท้าแนบล็อกส้นดีเมื่อตอนแกะกล่องผมลืมบีบให้ดูเดี๋ยวจะบีบส้นให้ดูอันนี้คือมีโครงอยู่ประมาณนี้แนวนี้นะครับแนวนี้เลยล็อกดีเลยรองเท้าอยู่ไม่ไปไหนผ้าข้างหน้าระบายดีมากเพราะเป็นตะข่ายลองสังเกตดูนะครับเป็นตะข่ายแข็งๆแต่ว่าเนื้อไม่หยาบนะครับไม่บาดเท้าไม่รู้สึกว่ามันหยาบแต่อย่างใดโอเวอร์เลย์อะไรทำเรียบร้อยดีเชือกมัดได้แน่นไม่ยืดมากมัดได้แน่นดีผมไม่ชอบอย่างเดียวคือตรงปลายเนี่ยไม่ได้เป็นพลาสติกสังเกตดูนะครับงอได้อย่างนี้คือไม่มีพลาสติกแข็งๆเวลาร้อยเชือกจะร้อยลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ร้อยกันบ่อยๆไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมายลิ้นอย่างที่บอกคือเขาเคลือบด้านบนมาเคลือบอันนี้ปุ๊บลิ้นก็จะยุบจะเสียรูปได้ยากขึ้นรองเท้ามีรูลิ้นมีรูระบายตรงนี้ด้วยแต่จะไม่มีรูร้อยเชือกเพราะว่าเขาเย็บมันแล้วนะครับลิ้นก็จะไม่ร่นในการวิ่งช่วงแรกผมวิ่งช้าๆเบาๆก็เพื่อหาความคุ้นเคยกันรองเท้าแน่นเฟิร์มกว่าเดิมกว่ารุ่น1รุ่น2ชัดเจนเห็นชัดมากว่ารองเท้าเฟิร์มแต่ความไหลรองเท้าคู่นี้มอบให้ได้พอสมควรคือไม่มีอาการเบรกเพราะผมเป็นคนลงส้นปกติการลงส้นลงยุบปุ๊บแล้วไปข้างหน้าถ้าเป็นกังฟู2ผมจะโดนเบรกด้วยแผ่นคาร์บอนซึ่งอยู่ใกล้พื้นมากรุ่นนี้ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับขยับขึ้นมากกว่าเดิมคือกดแล้วยังไม่เจอแผ่นโดยตรงก็คือจะมีความนุ่มนวลของโฟมในการยุบก็จะไม่โดนเบรกจากแผ่นโดยตรงสำหรับคนที่กลิ้งเท้าหรือคนที่ลงส้นลงกลางก็สามารถวิ่งผ่านไปได้โดยสะดวกส่งเท้าง่ายกว่าเดิมเยอะความนุ่มนวลถ้าถามเทียบกันจริงๆกับรุ่น2รุ่นนี้มีน้อยลงจริงๆเพราะว่ารุ่นนี้แน่นขึ้นแต่ไม่ได้แข็งจนกระด้างนะครับเหตุที่ไม่แข็งจนกระด้างเพราะว่ารุ่นนี้บากพื้นตรงกลางมาเยอะทำให้โฟมที่ถึงจะแน่นแต่มันก็จะยุบ
ค่อนข้างง่าย และยุบในการที่ยุบง่าย มันก็จะคลายแรงออกได้ง่ายและเยอะขึ้นนะครับส่งแรงได้เยอะขึ้นเราจะลงเท้าเอียงข้างนี้ก็ยุบส่งเอียงข้างนี้ก็ยุบส่งจากความแน่นของโฟมก็เลยส่งเท้าได้ดีลงมาถึงด้านหน้าแผ่นมีความแข็งพอสมควรลงปุ๊บทำให้กดหน้าและยกส้นได้ชัดมากเพราะว่าแผ่นด้านหลังเชิดมากลองสังเกตแนวของแผ่นดูคือเชิดลงมาขึ้นมาจนถึงเกือบถึงใต้เท้าเราเลยพอกดตรงนี้ก็จะยกทำให้เท้าเรายกถัดไปยกและส่งไปด้านหน้าได้ดีประหยัดแรงได้ความดีดของแผ่นเนี่ยถ้าวิ่งช้าๆคู่นี้จะไม่ชัดเจนนะเป็นรองเท้าที่วิ่งช้าแล้วไม่ถึงกับไม่สนุกแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับความละมุนละไมน้อยหน่อยถ้าเทียบกับสเต็ป 3.0 Pro เนี่ยคู่นี้ละมุนน้อยกว่าเยอะแต่ก็ได้การตอบสนองที่เร็วกว่าและรองเท้าเบากว่าเป็นข้อตอบแทนพอลองเร่งสปีดขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกวิ่งอยู่ประมาณเพจ61 62ผมก็เร่งขึ้นมาเป็นประมาณ54 55รองเท้าก็เริ่มวิ่งสนุกขึ้นรองเท้าเริ่มเข้าที่แผ่นเริ่มเข้าที่รองเท้าเริ่มวิ่งสนุกแผ่นเริ่มมีแรงส่งดีขึ้นจากตอนแรกที่จะรู้สึกกระด้างเล็กน้อยพอวิ่งไปได้สัก 2-3 กิโลก็ความกระด้างก็หายไปกลายเป็นความสนุกแทนยุบและส่งในทันทีลงท้ายหน้าตะปบยุบนิดเดียวแล้วก็ส่งออกวิ่งได้ดีมากๆนะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งสนุกเร่งขึ้นเรื่อยๆและผมมีความรู้สึกว่าวิ่งคู่นี้ความเหนื่อยไม่ค่อยขึ้นหัวใจจะขึ้นน้อยคือนิ่งหัวใจนิ่งมากไม่สะสมความเหนื่อยถือว่าดีเลยทีเดียวตลอดการวิ่งผมวิ่งไปทั้งหมด8 กิโลรองเท้าถือว่าระบายดีเท้าไม่เปียกการยึดเกาะถนนก็ดีตามสไตล์ของรองเท้าจีนซึ่งไม่ค่อยมีปัญหาในการยึดเกาะและความทนทานสูงวิ่งไป8 กิโลไม่มีรอยเหมือนรองเท้าใหม่ล้างแล้วเหมือนรองเท้าใหม่นะครับก็ทีนี้จะมาเทียบมีเพื่อนๆถามมาอยากให้เทียบหลายคู่เลยมีทั้งสเต็ป 3.0 Pro หรือแม้กระทั่ง Next% 2เอามาที่สเต็ปก่อนสเต็ป 3.0 Pro เทียบกับเจ้านี่จะได้เปรียบที่น้ำหนักที่น้อยกว่าคู่นี้น้ำหนัก237 กรัมในไซส์11 US 45 EU เท่ากับ Adios Pro 3 เป๊ะเลยนะครับคู่นี้น้ำหนักไม่เป็นปัญหาน้ำหนักไม่มีถ่วงด้านล่างไม่คือกระจายถือว่าเป็นรองเท้าที่กระจายน้ำหนักได้ดีเทียบกับสเต็ปแล้วคู่นี้มีความแน่นความละมุนละไมเท้าน้อยกว่าความเด้งจะต้องใช้แรงมากกว่าเพราะรองเท้าแน่นกว่านะครับต้องใช้แรงกดลงไปเยอะกว่าในขณะที่สเต็ปเนี่ยพร้อมจะยุบเสมอยุบนิดเดียวแล้วเขาจะเด้งคืนทันทีโดยไม่ต้องใช้แรงก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละท่านถ้าเป็นคนที่วิ่งเบาๆไม่ได้กระแทกกระทันมากวิ่งสเต็ปชีวิตจะมีความสุขกว่าแต่ถ้าเป็นคนที่วิ่งเร็วหน่อยวิ่งกระแทกหน่อยคู่นี้ก็จะมันนะครับความกระด้างถือว่าไม่มีถือว่าดีเลยทีเดียวไม่ได้กระด้างจนหัวสั่นหัวคลอนแต่ไม่ใช่เป็นรองเท้าที่นุ่มสบายเหมือนสเต็ป3 Pro นะครับส่วนเทียบกับ Next 2นี่ผมกล้าหาญเลยนะเทียบกับรองเท้ายอดนิยมของหลายๆคนเกือบทุกคนก็ว่าได้ Next% 2เนี่ยหลังจากผมใช้มาประมาณ5 คู่ผมก็รู้สึกว่ามันวิ่ง1คือวิ่งไม่สนุกเท่า Next 1จริงๆเมื่อก่อนผมเถียงกับเพื่อนว่ามันก็ไม่ค่อยต่างแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว Next% 2วิ่งสู้ Next% 1ไม่ได้นะครับเพราะว่าความแน่นของโฟมมีเยอะกว่า Next% สู้กับเจ้านี่
คือการใส่ การสวมใส่การวิ่งการสวมใส่เนี่ยความสบายนิกเปอร์เซ็นต์2ค่อนข้างสบายทีเดียวแต่ล็อกส้นเท้าล็อกข้อเท้าไม่ดีเวลาใส่ปุ๊บข้อเท้าจะอ้าอย่างนี้ถ้าใครสังเกตดูมันจะอ้าออกไม่แนบไม่กระชับต้องมัดเชือกแน่นพอสมควรไม่งั้นส้นจะยกสำหรับนิกเปอร์เซ็นต์2ส่วนความมั่นคงก็สู้เจ้านี่ไม่ได้เจ้านี่คือรองเท้ามั่นคงกว่าเพราะว่าโฟมออกจะแน่นออกไปทางแน่นมากกว่านิกเปอร์เซ็นต์เนี่ยโฟมจะนุ่มกว่าเวลาลงเท้าจะลงบิดไปบิดมาได้บ้างเราก็ต้องใช้ข้อเท้าเยอะขึ้นนั่นคือปัญหาของ Next Percent ซึ่งถ้าคนหัดใช้ใหม่ๆอาจจะปวดข้อเท้าหรือว่าต้องใช้สมาธิในการวิ่งเยอะขึ้นต่างกับเจ้านี่คือทิ้งเท้าลงได้ค่อนข้างเต็มที่โดยไม่รู้สึกอะไรความนุ่มก็จะเป็นรอง Next แต่ถ้าเทียบกับความเด้งแล้วผมว่า Next ก็จะรู้สึกเด้งกว่าเพราะ Next ไม่ต้องเพราะมันด้วยความที่ Next นุ่มมากก็เลยจะไม่ต้องออกแรงมากแล้วก็เด้งไปได้ดีกว่าแต่เจ้านี่ถ้าออกแรงสักนิดรองเท้าก็เด้งไม่แพ้กันนะครับและดีดชัดเจนกว่า Next โดยไม่ต้องออกแรงเท่า Next นะครับที่สำคัญคือวิ่ง8กิโล Next เนี่ยผมวิ่ง8กิโลปุ๊บด้านข้างเปิดทันทีอันนี้ไม่มีอาการแหวกให้ดูเลยว่าไม่มีอาการจริงๆรองเท้าซักแล้วด้วยเปียกน้ำมาแล้วด้วยนะครับไม่มีอาการในขณะที่ Next เนี่ยวิ่งครั้งแรกก็พร้อมจะใครโชคดีได้ของที่ไม่ผมก็ดีใจด้วยนะแต่ส่วนมากประมาณ 85% ก็จะเจอกับอาการของ Next Percent และ Next Percent มีข้ออีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตชัดเจนคือผมมีหลายคู่มาก Next Percent นี่มีเป็น10เนาะก็จะรู้สึกว่ายิ่งเก็บนานพื้นจะยิ่งนุ่มขึ้นเหมือนโฟมจะเริ่มเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆนะครับมันก็จะนุ่มเหยียบปุ๊บ Next Percent จะมีรอยยับตรงนี้ยุบง่ายๆเลยซึ่งนั่นก็คือทำให้เราขาดความมั่นคงมากขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งคือ Next กลางเท้าแคบใส่ไม่สบายในบางคนคือคนที่เท้าแบนเท้าล้มจะรู้สึกว่าช่วงนี้ของ Next รัดเกินไปหน่อยอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนคืออันนี้ไม่แน่ใจว่าคือเปลี่ยนหรือเปล่าคืออินโซผมมีความรู้สึกว่าอินโซเขาดีขึ้นเพราะปกติในรุ่น1รุ่น2วิ่งไปสักพักหนึ่งอินโซจะจมแต่คู่นี้วิ่งไป8กิโลเนี่ยยังไม่มีอาการอะไรเลยถือว่าอินโซแน่นโอเคดีเลยนะครับอันสุดท้ายอันนี้ผมไม่รู้จริงมันคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นระบบอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเป็นการออกแบบผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นภาษาจีนเยอะตรงนี้อาจจะเป็นช่วงตรงนี้ที่เป็นแก้มออกแบบมาลักษณะคล้ายเมตาสปีดสกายคือยุบแล้วระเบิดแรงออกได้ดีอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะแปลให้ดูสุดท้ายคู่นี้ถามว่าพอใจไหมในกังฟู1 2 3รุ่น1ผมติว่ารองเท้านุ่มไปนิดและจมไปหน่อยในการวิ่งยาวๆผมจะรู้สึกว่ารองเท้าจมไม่คืนแรงนะครับหน้าเท้ากระแทกพื้นส่วนรุ่น2ผมซึ่งเป็นคนลงส้นไม่สามารถวิ่งกับมันได้มีความสุขเพราะว่าพอลงมาแล้วพอมาถึงด้านหน้าพอผมจะถ่ายแรงไปข้างหน้าปุ๊บโดนแผ่นซึ่งอยู่ติดพื้นเลยเบรกไว้ผมจะกลิ้งเท้าไม่สะดวกในการวิ่งกังฟู2ผมจะต้องวิ่งดัดท่าวิ่งคือให้ลงเต็มหรือลงหน้าเท้าเพื่อให้สามารถกดแผ่นกระทืบแผ่นได้แล้วถึงจะไปวิ่งไปถึงจะมีความสนุกแต่พอเผลอๆปุ๊บพอลืมดัดท่าปุ๊บมันก็จะไม่สนุกอีกผมก็เลยจะไม่ชอบกับกังฟู2จะสังเกตเลยว่าผมจะบ่นกังฟู2เสมอมันจะเหมาะกับคนวิ่งหน้าเท้าวิ่งค่อนข้างเร็วมากกว่านะครับแต่คนที่วิ่งทั่วไปกังฟู2ผมว่าไม่ค่อยเหมาะและอีกอย่างข้อสังเกตถ้าเทียบกับเจ้านี่ในการที่ว่ากังฟู2มันแข็งกระด้างกลายเป็นว่าเจ้านี่ที่โฟมแน่นกว่ากังฟู2แต่รองเท้ากับรู้สึกวิ่งสบายกว่ากังฟู2น่าจะเป็นเพราะว่า
ด้วยความที่กังฟู2โฟมนิ่มพอนิ่มปุ๊บเท้าเราจะเจอแผ่นง่ายพอเจอแผ่นง่ายก็เจอความกระด้างเยอะก็รู้สึกไม่สบายเท้าในขณะที่เจ้านี่โฟมแน่นแต่เราเท้าเราก็เลยไม่เจอกับแผ่นนะครับก็เลยวิ่งสบายกว่ามีความสุขดีทีเดียวถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับกับราคาประมาณนี้ก็ใช้ได้ทีเดียวส่วน next percent 3ขออนุญาตเทียบทั้งที่ผมไม่เคยลองปกติผมจะต้องขอลองรองเท้าก่อนแล้วผมถึงจะวิจารณ์ได้แต่อันนี้คือเท่าที่ดูโง่เฮงจากรีวิวเวอร์หลายๆคนในเมืองนอกนะครับผมไม่ได้ว่ารีวิวเวอร์เมืองไทยรีวิวไม่ถูกต้องหรือว่ายังไงแต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมสังเกตว่า next percent 3ท้ายยุบเยอะยุบง่ายซึ่งจะเป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหาสำหรับผมก็เลยไม่แฮปปี้ที่จะรีบหาซื้อรองเท้ามาลองให้เพื่อนๆดูกันด้วยความที่ทั้งดูคลิปว่าท้ายยุบง่ายและมีรีวิวเวอร์หลายๆคนบอกว่าท้ายของ next percent 3ยุบง่ายยวบนะครับก็ต้องรอนิดนึงอันนี้ผมก็รอ Nike ไทยว่าเมื่อไหร่จะเอาเข้ามาก็คือยังไงก็เดี๋ยวก็คงต้องซื้อมาให้เพื่อนๆมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันอยู่ดีสำหรับ Next 3นะครับเพราะเป็นรองเท้าที่ก็อยู่ในความนิยมตลอดกาลก็ว่าได้สำหรับคนไทยแต่เจ้านี่คือถ้าใครจะลองผมก็สนับสนุนนะถือว่าวิ่งได้ง่ายขึ้นเป็นมิดขึ้นใส่ง่ายสวมสบายล็อกเท้าดีเขาทำมาได้ดีจริงๆคราวนี้กับกังฟูคือมีการเก็บข้อมูลแก้ไขอะไรได้หลายๆอย่างดีทีเดียวนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องมนุษย์ตะขาบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ